เบื่อกันใช่ไหมครับกับเศรษฐศาสตร์ที่มีแต่ตัวเลขมีแต่สมการมึนหัวไปหมดเลยถึงเวลาปฏิวัติความคิด Just Economics Podcast ที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกเศรษฐศาสตร์แบบเข้าใจง่ายๆสบายๆแต่ได้ความรู้แบบแน่นปึกกับผมซุปไรชิฟกับพอดแคสต์นี้นะครับ EP ที่1 Human Action การกระทำปั้นโลกเราจะมาเจาะลึกรีวิวหรือสรุปหนังสือที่ชื่อว่า Principles of Economics ที่เขียนโดยอาจารย์เซฟดีนอามุสผู้เขียนหนังสือ The Bitcoin Standard ที่ Bitcoiner รู้จักกันดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าใจอยากจะศึกษาเศรษฐศาสตร์แนะนำเลยฮะหนังสือเล่มนี้และเพื่อให้เห็นภาพรวมของหนังสือเล่มนี้เนื้อหามันเป็นเหมือนแผนที่ขุมทรัพย์นะฮะที่แบ่งออกเป็น5โซนเริ่มจากโซนที่1นะครับเรียกว่าเป็นโซนรากฐานเหมือนกับเรากำลังวอร์มร่างกายฮะก่อนออกกำลังกายโซนนี้จะปูพื้นฐานการเข้าใจถึงภาษาและวิธีคิดของเศรษฐศาสตร์ตามแบบฉบับของสำนักออสเตรียนรับรองว่าง่ายไม่ซับซ้อนเหมือนกับการที่เราไปเรียนภาษากับครูสมศรียังไงอย่างนั้นเลย โซนที่2ครับเรียกว่าเป็นโซนผจญภัยแล้วนะโซนนี้จะพาพวกเราเนี่ยไปสำรวจเกี่ยวกับเศรษฐกิจครับนั่นก็คือการกระทำของมนุษย์ในระดับปัจเจกว่าทำไมเราต้องประหยัดเหมือนกับการเล่นเกมเอาชีวิตรอดในโลกเศรษฐกิจนะฮะที่มีทรัพยากรที่มีจำกัดแต่ความต้องการของเราเนี่ยไม่จำกัดเหมือนเป็นการเอาตัวรอดยังไงอย่างนั้นนะซึ่งการประหยัดในมุมมองเศรษฐศาสตร์เนี่ยไม่ใช่แค่การงกนะฮะการขี้เหนียวนะแต่ว่ามันคือการที่เราเนี่ยใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดโซนต่อไปคือเรื่องของระเบียบตลาดครับจากการประหยัดในระดับปัจเจกเนี่ยโซนนี้จะขยายสเกลฮะพาคุณไปตะลุยตลาดดูว่าการประหยัดในระดับสังคมเนี่ยตลาดมันจะทำงานยังไงเหมือนกับการดูสารคดีเกี่ยวกับมดนะฮะที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบเราจะเข้าใจว่าทำไมทุนนิยมมันถึงได้เจ๋งขนาดนี้และบทบาทของเงินคืออะไรโซนที่4ครับโซนบริหารเงินแล้วนะโซนนี้จะพาคุณไปเล่นกับเงินครับเล่นแบบเซียนแบบเจาะลึกในเรื่องของเวลาเรื่องของดอกเบี้ยระบบการเงินการคลังเหมือนกับการเรียนรู้กลยุทธ์ในการเล่นเกม Monopoly ว่าทำยังไงเล่นยังไงถึงจะรวยหรือการเล่นเกม The Sim นะฮะที่จะต้องสร้างเมืองบริหารจัดการทรัพยากรให้ประชากรอยู่ดีกินดีเนี่ยทำยังไงโซนสุดท้ายเรียกว่าโซนอารยธรรมครับโซนนี้คือบทสรุปสุดอลังการของการเดินทางที่จะพาคุณไปดูภาพใหญ่ว่าเมืองของคุณจะอยู่รอดได้ยังไงถ้ามีภัยพิบัติถ้ามีสงครามมีโจรผู้ร้ายมีโรคระบาดโซนนี้จะเชื่อมโยงเอาเศรษฐศาสตร์เอาสังคมเอาการเมืองแล้วก็ประวัติศาสตร์เข้ามารวมอยู่ด้วยกันเพื่อทำให้เห็นว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้แยกขาดจากชีวิตจริงแต่มันคือส่วนหนึ่งของอารยธรรมมนุษย์คือแต่ละโซนที่ยกตัวอย่างเล่ามาให้เห็นภาพเนี่ยมันเหมือนเป็นเรื่องราวของซีรีส์เพราะยิ่งคุณเดินทางไปไกลเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งรู้จักกับโลกเศรษฐศาสตร์มากขึ้นเท่านั้นแต่ก็สามารถอ่านแยกได้นะครับคือถ้าอ่านต่อเนื่องเลยเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นเอาละครับหลังจากที่วอร์มอัพกันแบบพอหอมปากหอมคอแล้วนะเห็นรถแมพเห็นเรื่องราวเกี่ยวกับโซนต่างๆในหนังสือเล่มนี้ต่อไปเราจะไปซูมอินเข้าไปดูหัวใจของเศรษฐศาสตร์กันเลยดีกว่าในส่วน EP แรกเราจะมาเริ่มต้นกันที่รากฐานของเศรษฐศาสตร์นั่นก็คือบทที่1ในหนังสือนะครับชื่อว่า Human Action การกระทำของมนุษย์หลายคนอาจจะคิดในใจแล้วว่าเฮ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเศรษฐศาสตร์วะเนี่ยบอกเลยว่านี่แหละครับคือเป็นเหมือน DNA ของเศรษฐศาสตร์เพราะเศรษฐศาสตร์เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขเรื่องของกราฟเรื่องของทฤษฎีอะไรไม่เต็มไปหมดเลยแต่มันคือการศึกษามนุษย์ตัวเป็นๆนี่แหละว่าคิดยังไงตัดสินใจยังไงใช้ทรัพยากรอันมีน้อยนิดเนี่ยอยู่ยังไงเพื่อตอบสนองกิเลสที่ไม่มีที่สิ้นสุดของตัวเองสำนักเศรษฐศาสตร์ออสเตรียนมองว่าถ้าอยากจะเข้าใจเศรษฐศาสตร์จริงๆนะฮะเราต้องเข้าใจความเป็นมนุษย์ก่อนซึ่งต่างจากเศรษฐศาสตร์กระแสหลักนะฮะที่ชอบหมกมุ่นอยู่กับแบบจำลองนะแบบที่มัน
เป็นตัวเลขสมการแบบซับซ้อนจนลืมมองไปเลยนะฮะว่าความเป็นมนุษย์เนี่ยคืออะไรคือแบบเหมือนเพื่อนๆชอบดูฟุตบอลกันไหมฮะเหมือนเป็นการเช็คแค่ผลคะแนนนะฮะใครชนะใครแพ้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราอยากสนุกกับบอลจริงๆเนี่ยเราต้องไปดูนะฮะว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยเขาเล่นยังไงใช่ไหมโค้ชวางแผนยังไงเกมรุกเกมรับเนี่ยเป็นยังไงใช่ไหมครับเศรษฐศาสตร์ก็เหมือนอย่างนั้นเลยฮะตัวเลขเนี่ยมันที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นเหมือนสกอร์อ่ะเหมือนแบบเอาไว้บอกผลลัพธ์อ่ะแต่เราต้องเข้าใจการกระทำของคนที่อยู่เบื้องหลังถึงเราจะเข้าใจว่าเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เนี่ยของเศรษฐศาสตร์เนี่ยอย่างเช่น GDP มันเพิ่มขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเพิ่มขึ้นได้ยังไงแล้วใครได้ประโยชน์ใช่ไหมแล้วใครที่เสียประโยชน์โอเคเริ่มอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่า human action เนี่ยมันคืออะไรมันสำคัญยังไงเกี่ยวอะไรกับชีวิตของเรางั้นเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกในหนังสือนะครับชื่อหัวข้อว่าการกระทำจุดประสงค์และเหตุผลลูดวิก ฟอร์มิซิสนะครับเจ้าพ่อแห่งสำนักเศรษฐศาสตร์ออสเตรียนแกเขียนหนังสือชื่อ human action เขานิยามการกระทำของมนุษย์ว่าการกระทำคือเจตจำนงที่นำไปปฏิบัติมีเป้าหมายและจุดมุ่งหมายเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าและสภาพสิ่งแวดล้อมอย่างมีสติเป็นการปรับตัวของคนเราต่อสถานการณ์ต่างๆในชีวิตโอ้โหว้าวฟังดูอลังการมากใช่ไหม ใจเย็นๆเดี๋ยวซุปจะแกะความหมายให้ฟังแบบละเอียดเลยแล้วกันนะครับคือเอาสั้นๆง่ายๆก่อนก็คือจับใจความได้ว่าคือมนุษย์เราเนี่ยเวลาจะทำอะไรเนี่ยมันไม่ใช่แค่ขยับแขนขยับขาไปเรื่อยแต่มันมีการใช้ความคิดฮะมนุษย์เราเนี่ยมีแผนการและใช้เหตุผลอยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นเสมอยกตัวอย่างนะครับตอนเช้าตื่นมาหิวข้าวหรือหิวสเต็กอะไรก็แล้วแต่นะ นั่นแหะคือเหตุผลเราก็เลยทำอาหารกินนั่นแหะคือการกระทำเพื่ออะไรครับเพื่อให้อิ่มท้องนั่นคือเป้าหมายทั้งหมดนี้คือการกระทำของมนุษย์หรืออย่างเช่นเวลาคุณเห็นเสื้อผ้าลดราคานั่นก็คือเหตุผลใช่ไหมคุณเลยตัดสินใจซื้อพอเรามีเหตุผลปุ๊บนั่นไงเราลงมือกระทำแล้วเพราะอะไรเพราะเราอยากได้เสื้อผ้าใหม่และอยากประหยัดเงินนั่นคือเป้าหมายนี่ก็คือการกระทำของมนุษย์หรือฝนตกหนักมากเลยโอ้ยน้ำท่วมด้วยอันนี้คือเหตุผลในสภาพสิ่งแวดล้อมนะพอน้ำท่วมปุ๊บเราก็ต้องยกของขึ้นที่สูงเราลงมือกระทำแล้วเพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันไม่ให้ของเสียหายใช่ไหมและนั่นแหละก็คือเป้าหมายทั้งหมดนี้ก็คือการกระทำของมนุษย์เมอร์เรย์ รอธบาร์ดนะฮะลูกศิษย์ของลูดวิก ฟอร์มิซิสก็มาเสริมนะครับว่าการกระทำของมนุษย์เป็นการกระทำที่มีจุดหมายเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในอนาคตเพื่อตอบสนองความต้องการที่ยังไม่สำเร็จอันนี้เป็นโค้ดที่ย่อยมาของเมอร์เรย์ รอธบาร์ดนะครับมันเป็นเหมือนกับเวลาที่เราเหงานะฮะเราก็ต้องการเพื่อนเราเลยทำอะไรฮะลงมือโทรหาเฮ้ยพี่ยิงโจ้มาย่างเนื้อกินกันที่บ้านเพื่ออะไรครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของเรานั่นเองเมื่อกี้มันยังมีประโยคที่รถบาทบอกว่าความต้องการที่ยังไม่สำเร็จใช่ไหมที่รถบาทพูดถึงมันคือเหมือนกับเป็นแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังทุกการกระทำของมนุษย์นะครับหรือพูดง่ายก็คือสิ่งที่เราอยากได้แต่ยังไม่มียกตัวอย่างเช่นตอนนี้โหอัดพอดแคสต์อยู่ท้องร้องมากเลยหิวข้าวอีกแล้วนี่มันคือความต้องการแต่ยังกินไม่ได้ไงเพราะยังทำงานไม่เสร็จใช่ไหมนี่แหละคือความต้องการที่ยังไม่สำเร็จและความหิวเราเนี่ยครับที่ผลักดันให้เราเนี่ยจะต้องทำงานนั้นเนี่ยให้เสร็จเพื่อที่จะไปหาอะไรกินหรือคุณอยากได้รถใหม่นั่นคือความต้องการแต่ยังไม่มีเงินนี่ทำยังไงอันนี้คือยังไม่สำเร็จความอยากนี่แหละเป็นตัวกระตุ้นให้คุณจะต้องทำงานเก็บเงินออมเงินหรือลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อไปซื้อรถใหม่หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับอย่างเช่นคุณอยากมีความรู้นั่นก็คือความต้องการคุณอยากรู้อะไร
แต่ว่าคุณยังไม่รู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ดีพอนั่นก็คือความต้องการที่ยังไม่สำเร็จ อยากรู้ใช่ไหมนี่แหละฮะความอยากรู้นี่แหละที่นำพาคุณผู้ฟังทุกคนมาฟัง Just Economics Podcast นี้นั่นเอง เห็นไหมครับว่าความต้องการที่ยังไม่สำเร็จเนี่ยมันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้มนุษย์เนี่ยไม่หยุดนิ่งเราเนี่ยขวายคว้าแสวงหาดิ้นรนเพื่อเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเนี่ยอยู่เสมอนี่คือเสน่ห์ของ Human Action นะครับมันคือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้โลกไม่หยุดหมุนโอเคครับตอนนี้เราก็พอที่จะเข้าใจแล้วนะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่คิดนะเวลาทำอะไรเนี่ยมันมีจุดประสงค์มีแผนการซ่อนอยู่ไม่ใช่แค่ทำไปงั้นๆเหมือนลิงที่มันคว้างกล้วย แหมต้องขอโทษน้องลิงด้วยนะครับไม่ได้ตั้งใจจะ discredit เขานะแต่สิ่งที่มนุษย์แตกต่างจากสัตว์อย่างเช่นน้องลิงเนี่ยนั่นก็คือเหตุผลครับมนุษย์เรามีสมองที่ชาญฉลาดที่สามารถคิดวิเคราะห์วางแผนตัดสินใจเราไม่ได้ทำตามสัญชาตญาณเพียงอย่างเดียวแต่มันมีเหตุผลรองรับอยู่เบื้องหลังทุกการกระทำเสมออยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเหตุผลเนี่ยมันทำให้มนุษย์ต่างจากสัตว์อย่างไรมันช่วยให้เราสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ยังไงหัวข้อถัดไปเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการกระทำอย่างมีเหตุผลสิ่งนี้แหละที่จะทำให้มนุษย์ต่างจากสัตว์ลุดวิก ฟอน มิเซสนะครับแกบอกว่าการที่มนุษย์คิดก่อนทำนี่แหละคือซูเปอร์พาวเวอร์ที่ทำให้มนุษย์เหนือกว่าสัตว์มิเซสบอกว่ามนุษย์ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ถูกควบคุมด้วยความอยากเราสามารถควบคุมสัญชาตญาณอารมณ์และแรงกระตุ้นต่างๆได้เราคิดเราเลือกและเรากระทำเราแตกต่างจากสัตว์ตรงที่เรารู้จักยับยั้งชั่งใจควบคุมตัวเองและตัดสินใจอย่างมีเหตุผลมิสซิสแกหมายความว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่ได้ถูกโปรแกรมมาให้ทำอะไรแบบอัตโนมัติเราไม่ได้เป็นทาสของสัญชาตญาณหรืออารมณ์เรามีสติปัญญาครับเรามีเหตุผลเราคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนที่จะลงมือตัดสินใจทำอะไรอย่างเช่นน้องหมาครับเวลาน้องหมาเห็นกระดูกใช่ไหมเขาก็จะพุ่งเข้าใส่แบบไม่คิดชีวิตเลยใช่ไหมนี่แหละฮะคือสัญชาตญาณแต่มนุษย์ครับเวลาเราเห็นกระดูกเราก็จะคิดก่อนว่าเฮ้ยเอาไปทำอะไรดีวะต้มซุปดีไหมหรือจะเอาไปให้หมาหรือไม่เอานี่แหละครับคือการใช้เหตุผลหรือถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้ครับคุณโกรธเพื่อนร่วมงานที่มาแย่งซีนคุณนี่คืออารมณ์สัญชาตญาณก็จะบอกคุณว่าต่อยหน้ามซะแต่เหตุผลนะฮะก็จะบอกคุณว่าเฮ้ยใจเย็นๆคุยกันดีๆดีกว่าหาทางออกร่วมกันไม่งั้นซวยกันทั้งคู่นะเว้ยเห็นไหมครับเหตุผลมันช่วยให้เราเอาชนะสัญชาตญาณและอารมณ์ดิบๆมันทำให้เราคิดก่อนทำเลือกทางที่ดีที่สุดและอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสงบสุขเห็นไหมครับว่าโหมนุษย์เราเนี่ยเจ๋งแค่ไหนเหตุผลเนี่ยแหละครับที่ทำให้เราเนี่ยแตกต่างจากสัตว์มันทำให้เราสร้างสรรค์สิ่งต่างๆมากมายบนโลกใบนี้มันทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้เป็นอย่างที่เราต้องการเมื่อกี้พูดถึงโลกนะครับลองนึกภาพโลกใบนี้เป็นเหมือนดินน้ำมันดูนะครับเพราะว่ามิสเซสเนี่ยเขาได้เปรียบเทียบโลกใบนี้เป็นเหมือนดินน้ำมันที่มนุษย์ใช้เหตุผลและจินตนาการปั้นแต่งให้เป็นไปตามที่เราต้องการในหนังสือนะครับลุดวิก ฟอน มิสเซสพูดไว้ประมาณว่าไม่ใช่ดวงดาวไม่ใช่ตัวเลขไม่ใช่สิ่งมีชีวิตในจินตนาการแต่เป็นคนนี่แหละเป็นปัจเจกบุคคลที่เป็นตัวแปรสำคัญถ้าอยากเข้าใจโลกต้องศึกษาการกระทำของมนุษย์ก็คือมิสซิสแกหมายความว่าโลกเราเนี่ยไม่ได้ถูกกำหนดโดยโชคชะตาหรือดวงดาวหรือพลังลึกลับอะไรแบบนั้นนะฮะแต่มันถูกสร้างและเปลี่ยนแปลงโดยการกระทำของมนุษย์นี่แหละครับลองคิดดูนะครับตึกที่สูงระฟ้ารถยนต์โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมแต่มันเกิดจากผลผลิตจากความคิดความพยายามและการกระทำของมนุษย์นี่แหละกระทั่งสงครามความยากจนมลพิษสิ่งเหล่านี้เช่นกันนะฮะมันไม่ได้หล่นมาจากฟ้าแต่มันเป็นผลลัพธ์นะฮะจากการตัดสินใจและการกระทำของเรานี่แหละ
ดังนั้นถ้าเราอยากจะเข้าใจนะครับว่าทำไมโลกมันเป็นแบบนี้ทำไมบางประเทศรวยทำไมบางประเทศจนทำไมบางสังคมสงบสุขบางสังคมวุ่นวายจังเลยเราต้องมองไปที่มนุษย์ครับเราต้องศึกษาว่ามนุษย์เนี่ยคิดอะไรต้องการอะไรทำอะไรและทำไมถึงทำแบบนั้นเพราะการกระทำของมนุษย์เนี่ยคือกุญแจที่จะไขความลับของโลกใบนี้ หลายคนอาจจะเถียงแล้วตอนนี้ฟังปุ๊บแล้วเริ่มยังไงวะเนี่ยโอ้โลกสวยจังวะเอ้ยมนุษย์มันไม่ได้มีเหตุผลตลอดเวลาแบบนั้นหรอกเว้ยบางทีมันก็ใช้อารมณ์บ้างแหละใช่ไหมบางทีคนเราก็ทำผิดพลาดกันก็มีใช่ฮะถูกต้องครับมันไม่มีใครเพอร์เฟกต์ตลอดนะครับมนุษย์เรามันผิดพลาดกันได้ ดังนั้นสำนักออสเตรียเนี่ยก็มองว่าความมีเหตุผลเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเรื่องของความถูกต้องหรือเรื่องของความสมบูรณ์อะไรนะฮะมันหมายถึงกระบวนการคิดของมนุษย์เนี่ยพยายามที่จะหาเหตุผลมาสนับสนุนการกระทำของตัวเองถึงแม้ผลลัพธ์มันจะออกมาเละเทะก็ตามสู่หัวข้อถัดไปฮะเรื่องของการไขปริศนานะฮะว่าความมีเหตุผลเนี่ยไม่ใช่ความถูกต้องเสมอไปนะ กับประโยคที่อาจจะทำให้หลายคนงงนะครับมิสเซสแกร์บอกว่าสิ่งที่ตรงข้ามกับการกระทำไม่ใช่พฤติกรรมที่ไร้เหตุผลแต่เป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าแบบอัตโนมัติที่เราควบคุมไม่ได้โอ้ฟังดูล้ำลึกใช่ไหมครับแกหมายความว่ายังไงเนี่ยเออก็ประมาณว่าแกกำลังจะบอกว่าการกระทำของมนุษย์เนี่ยมันต้องเกิดจากการคิดการตัดสินใจ ไม่ใช่แค่ reflex ฮะหรือสัญชาตญาณที่ควบคุมไม่ได้ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ เวลาคุณเดินชนโต๊ะเข่ากระแทกแล้วร้องโอ้ยอันเนี้ยไม่ใช่การกระทำแต่มันคือปฏิกิริยาตอบสนองแบบอัตโนมัตินั่นเองที่เราควบคุมไม่ได้นะครับหรืออย่างเช่นเวลาคุณเห็นอาหารน่ากินโอ้ยน้ำยายใหญ่เลยนะฮะอันนี้ก็ไม่ใช่การกระทำ แต่มันคือสัญชาตญาณที่ควบคุมไม่ได้ แต่ถ้าคุณเห็นอาหารน่ากิน แล้วคุณมาคิดว่าเออจะกินดีไหม มันจะแพงไปไหม กินแล้วจะอ้วนไหม สุดท้ายแล้วตัดสินใจสั่งมากิน อันนี้แหละฮะคือการกระทำที่ใช้เหตุผล เพราะมันเกิดจากการคิดการไตร่ตรองนะฮะการเลือกอย่างมีสติ ไม่ใช่แค่การตอบสนองแบบไม่รู้ตัว ตอนนี้เราก็เข้าใจความมีเหตุผลกันมากขึ้นแล้วเนาะแต่การกระทำของมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้แบบลอยๆอยู่ในอากาศนะฮะมันมีปัจจัยมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะเหมือนกับอ่าใครเคยเล่นตู้หมุนไข่บ้างครับ มันคือในนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่หมุนไปเรื่อยๆแล้วไข่มันจะออกมาได้ใช่ไหมในนั้นเนี่ยมันมีกลไกมันมีเฟืองมีสปริงที่ทำงานประสานกันเศรษฐศาสตร์ก็เหมือนกันเลยฮะเราต้องวิเคราะห์กลไกที่อยู่เบื้องหลังการกระทำของมนุษย์ถึงจะเข้าใจผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับสู่หัวข้อถัดไปนะครับการวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจ Hans Hermann-Hoppe นะครับบอกว่าการวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจความหมายของการกระทำด้วยรวมถึงสถานการณ์ต่างๆที่มีผลต่อการกระทำและผลลัพธ์ของการกระทำนั้นเอาละครับได้เวลาสวมบทบาทนักสืบเศรษฐศาสตร์กันแล้วฮอปป้าแกบอกว่าการวิเคราะห์เศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเหมือนการไขคดีเลยฮะเราต้องแกะรอยหาหลักฐานและเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันแกบอกว่าเราต้องทำความเข้าใจความหมายของการกระทำก่อนอย่างที่บอกไปตอนแรกต้องทำความเข้าใจความหมายของการกระทำสถานการณ์ต่างๆที่มีผลต่อการกระทำและผลลัพธ์ของการกระทำยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นสมมุติว่า คุณเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนั่นคือการกระทำความหมายของการกระทำนั้นก็คือเราหิวเราอยากกินขนมแต่สถานการณ์ครับอยู่ดีๆฝนตกหนักมากทำให้คนเข้าร้านมาเยอะมากเลยขนมที่เราอยากกินเนี่ยมันดันหมดเว้ยเพราะว่าคนซื้อไปหมดแล้วนี่ก็คือผลกระทบจากสถานการณ์คุณเลยต้องทำยังไงครับคุณเลยต้องเลือกใหม่อาจจะเป็นซื้อขนมอย่างอื่นหรือรอให้ฝนหยุดก่อน นั่นหมายถึงนี่แหละฮะคือผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไปเพราะสถานการณ์เห็นไหมครับว่าการวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้ดูแค่การกระทำอย่างเดียวเท่านั้นมันต้องมองไปถึงสถานการณ์ปัจจัยผลกระทบ
ที่เกี่ยวข้องแบบรอบด้านแบบ360องศาเหมือนนักสืบที่ต้องมองหาแรงจูงใจเชื่อมโยงหลักฐานในการที่จะไขคดีนั้นให้สำเร็จสำนักเศรษฐศาสตร์ออสเตรียนบอกว่าถ้าเราใช้เหตุผลบวกตรรกะหรือสามัญสำนึกเราก็สามารถเข้าใจเศรษฐศาสตร์ได้ไม่ต้องท่องจำสูตรอะไรให้มันปวดหัวเลยนะฮะแค่คิดวิเคราะห์และสังเกตเราควรจะร้องอ๋อไปกับความลับของเศรษฐศาสตร์กับหัวข้อถัดไปฮะเรามาดูเหตุผลบวกสามัญสำนึกว่ามันจะทำให้เราเข้าใจเศรษฐศาสตร์ได้อย่างไรแน่นอนว่าเศรษฐศาสตร์สำนักออสเตรียเนี่ยเราวิเคราะห์เศรษฐกิจแบบที่มันแตกต่างจากเศรษฐศาสตร์กระแสหลักนะฮะในที่นี้ผมก็อาจจะหมายถึงแนวคิดแบบเคนเซียนแล้วกันนะครับที่ชอบใช้คณิตศาสตร์แบบจำลองที่มันซับซ้อนจนบางทีแบบเหมือนหลุดโลกเข้าไปอยู่ในหนังไซไฟอะไรอย่างนั้นนะแบบว่าลองนึกภาพตามนะครับสมมุติว่าคุณหลงป่าเนี่ยไม่มี Google ไม่มี Google Map ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มีแค่ตัวเรามีแค่เหตุผลและสามัญสำนึกที่ติดตัวเราไปเนี่ยคุณจะเอาชีวิตรอดในป่าได้ยังไงคุณจะเริ่มสังเกตสิ่งรอบตัววิเคราะห์ดูก่อนหาแหล่งน้ำแหล่งอาหารหรืออาจจะไปหาที่พักพิงเราจะเรียนรู้จากธรรมชาติทั้งจากความผิดพลาดและการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เศรษฐศาสตร์ก็ไม่ต่างกันเลยครับนึกภาพตามนะครับเมื่อกี้หลงป่าใช่ไหมเจอนักเศรษฐศาสตร์กระแสหลักเขาได้หยิบเครื่องคิดเลขออกมาคำนวณอย่างเลยแล้วบอกคุณว่าจากแบบจำลองโอกาสรอดชีวิตของคุณคือ 37.5% แนะนำให้คุณปีนต้นไม้ขึ้นไปรอเดี๋ยวจะมีเฮลิคอปเตอร์มารับแต่ในความเป็นจริงครับมันไม่มีสูตรสำเร็จแบบนั้นใช่ไหมคุณต้องคิดประเมินและตัดสินใจด้วยตัวเองเอาแบบตัวอย่างแบบในชีวิตประจำวันก็ได้อะสมมติสินค้าราคาแพงฮะคนก็จะซื้อน้อยลงใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องเรียนเศรษฐศาสตร์ก็รู้จริงไหมครับเอ่อหรือคนอยากรวยต้องทำไงทำงานใช่ไหมพี่ชิดบอกก็ทำงานเก็บออมนะฮะแดกให้น้อยแดกให้อิ่มเหลือแล้วค่อยไปเก็บออมหรือรัฐบาลพิมพ์เงินเยอะๆผลคืออะไรฮะเงินก็เฟ้อใช่ไหมอำนาจการจับจ่ายใช้สอยก็น้อยลงอันนี้ก็เห็นกันอยู่เนาะเห็นไหมครับว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันอยู่รอบตัวเราหมดเลยนะมันเป็นเรื่องของตรรกะเรื่องของเหตุผลเป็นการทำความเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ว่ามันส่งผลกระทบยังไงต่อระบบเศรษฐกิจไม่เกี่ยวกับเวทมนต์หรือสมการคณิตศาสตร์อะไรที่มันปวดหัวยุ่งยากมากมายกันเลยใช่ไหมวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาชอบทำการทดลองที่ทำซ้ำได้เหมือนเปิดเพลงวนลูปครับอย่างเช่นการทดลองแบบอะไรเดียปล่อยลูกตุ้มเคยเห็นไหมใช่มันแกว่งไปมาอะไรเงี้ยมันก็การทดลองอะไรที่มันทำกี่ครั้งแล้วมันก็เป็นเหมือนเดิมทุกครั้งอะไรเงี้ยฮะวิทยาศาสตร์เนาะแต่เศรษฐศาสตร์ครับมันทดลองแบบนั้นไม่ได้ครับมนุษย์ไม่ใช่ลูกตุ้มฮะแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันเนาะการตัดสินใจไม่เหมือนกันเหมือนกับเวลาที่เราตกหลุมรักใครเนี่ยมันก็ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวใช่ไหมว่าเราจะจีบเขาคนนั้นยังไงจริงไหมเศรษฐศาสตร์มันก็คือการศึกษาการกระทำของมนุษย์ในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับซึ่งมันซับซ้อนมากมันมีปัจจัยมากมายต่างๆนานาที่มันควบคุมไม่ได้เหมือนกับเวลาที่เราเล่นเกม Among Us เนี่ยมีช่วงหนึ่งที่มันฮิตกันเนาะคือเราก็เล่นกันไปแหละแต่ว่าเราไม่รู้เลยใช่ไหมว่าใครเป็น Imposter ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์บางคนก็พยายามเนี่ยที่จะใช้ตัวเลขทางคณิตศาสตร์มาสร้างความสัมพันธ์เชิงสาเหตุเนาะเหมือนแบบพยายามที่จะหาสูตรสำเร็จเช่นการบอกว่าถ้าฝนตกราคาข้าวก็จะแพงขึ้นแต่แบบมันก็ไม่เป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมันก็คาดเดาอะไรไม่ได้บางทีฝนตกข้าวก็อาจจะถูกก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าชาวนาเนี่ยปลูกข้าวกันเยอะนักเศรษฐศาสตร์กระแสหลักเนี่ยหรือแนวคิดเคนเซียนเนี่ยเขาชอบเล่นกับตัวเลขครับอย่างเช่น GDP ขึ้น GDP ลงเงินเฟ้อกี่เปอร์เซ็นต์ CPI เท่าไรนะอัตราดอกเบี้ยเท่าไรมันดูเหมือนวิทยาศาสตร์ทันสมัยดีนะฟรีดริช ไฮเยกครับบอกว่าในทางเศรษฐศาสตร์หรือวิชาสาขาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ที่มันซับซ้อนนะครับข้อมูลที่เราสามารถวัดได้เป็นตัวเลขเนี่ยมันอาจไม่ครอบคลุมกับสิ่งสำคัญที่สุดก็ได้นะครับแกหมายความว่าไงก็คือตัวเลขเนี่ยมันหลอกกันได้ครับยกตัวอย่างนะครับ
GDP ประเทศหนึ่งโอ้ยพุ่งสูงมากเลยแต่อาจเป็นเพราะคนรวยเนี่ยรวยขึ้นแต่คนจนจนลงก็ได้นะครับเห็นไหมครับตัวเลขเนี่ยมันเหมือนเป็นแค่เปลือกอะครับมันไม่ได้บอกถึงแก่นแท้เลยนะเหมือนเวลาเราไปส่องดูโปรไฟล์ใครเนี่ยมันไม่ตรงปกอะประมาณนั้นอะ ดังนั้นครับเศรษฐศาสตร์แบบมองแค่ตัวเลขเนี่ยก็ระวังที่จะพลาดกันด้วยนะครับคือเราจะต้องมองลึกเข้าไปกว่านั้นด้วยการใช้เหตุผลใช้สามัญสำนึกใช้การวิเคราะห์ตรรกะต่างๆถึงจะเข้าใจเศรษฐกิจได้อย่างแท้จริงนะครับแม่พูดถึงเศรษฐศาสตร์ทีไรก็จะมีแบบประเด็นร้อนมาให้ถกเถียงกันเสมอใช่ไหมอย่างเช่นโอ้โหคลาสสิกฮะค่าแรงขั้นต่ำนี่แหละครับบางคนบอกว่าเฮ้ย ขึ้นค่าแรงสิคนจนจะได้มีเงินเดือนมากขึ้นเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นบางคนก็บอกว่าเอ้ยอย่าขึ้นเลยเดี๋ยวถ้านายจ้างเขาจ้างคนน้อยลงทำไงล่ะธุรกิจเจ๊งคนจะตกงานเอานะเอ๊ะแล้วแบบเนี้ยใครพูดผิดใครพูดถูกคือมันมีมุมมองแบบนี้ฮะเป็นการที่เรามีมุมมองที่แตกต่างกันระหว่าง collective approach กับการมองไปที่ human action นะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมถึงเวลาแล้วครับเวลาดวลเดือดครับดวลเดือดที่ไม่ใช่แดงเดือดนะระหว่าง2ทีม2มุมมองกับเรื่องค่าแรงขั้นต่ำขอแนะนำทีมแรกก่อนนะครับทีมรวมหมู่ใส่เสื้อสีแดงโลโก้รัฐสวัสดิการทีมนี้ครับเชื่อว่าการมองภาพใหญ่ใช้ตัวเลขนำทางเหมือนเป็นโค้ชที่แบบว่าเน้นแท็กติกอะนะแท็กติกการขึ้นค่าแรงเนี่ยเป็นยาวิเศษที่จะทำให้เศรษฐกิจบูมเพราะคนงานก็จะได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นใช้จ่ายมากขึ้นเงินก็จะหมุนไปในระบบเศรษฐกิจนะครับธุรกิจก็จะรุ่งเรืองเหมือนกับการเปิดประตูสู่ดิสนีย์แลนด์ให้กับเศรษฐกิจครับส่วนทีมที่2ครับพบกับทีม Human Action มาในชุดสีน้ำเงินโลโก้เสรีภาพโอ้โหทีมนี้อินดี้ครับอินดี้เข้ามาพร้อมกับการเน้นสกิลของนักเตะฮะมองไปถึงรายละเอียดของปัจเจกแต่ละบุคคลเขาซูมเข้าไปถึงการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยฮะว่าเฮ้ยมันจะส่งผลต่อการตัดสินใจของนายจ้างและลูกจ้างได้ยังไงเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เกมเริ่มขึ้นแล้วครับทีมร่วมหมู่ครับส่งจอห์นเมนาร์ดเคนส์ลงสนามครับโอ้โหโชว์ลีลากับทฤษฎีทั่วไปว่าด้วยการจ้างงานดอกเบี้ยและเงินตราเขาบอกว่าการใช้จ่ายเยอะๆเนี่ยเศรษฐกิจก็จะ go โอ้โหไปอีกฝั่งหนึ่งครับทีม Human Action ไม่หวั่นครับพวกเขาส่งเมสซี่ไม่ใช่ลุดวิดฟอร์มิเซสนะครับแล้วก็เมเล่ลอตบาร์ดลงสนามประกบติดกับจอห์นเมนาร์ดเคนส์เลยครับมิเซสตะโกนว่าเฮ้ยนายจ้างก็คนนะเว้ยขึ้นค่าแรงเกินไปอย่างเงี้ยเขาก็จ้างคนไม่ไหวสิเขาก็ต้องลดรายจ่ายปลดคนงานใช่ไหมบางที่อาจจะปิดกิจการไปเลยต่อเนื่องเลยครับรถบาทเสริมคนที่ซวยที่สุดก็คือคนงานนั่นแหละโดยเฉพาะพวกเด็กจบใหม่พวกแรงงานที่ไร้ฝีมือที่ได้จ้างไม่กล้าจ้างเพราะว่าค่าแรงมันแพงทีม Human Action โต้กลับแบบต่อเนื่องเลยครับด้วยการยกนำเอาบทเรียนจากประวัติศาสตร์นะครับพวกเขายกตัวอย่างเรื่องของกฎหมายการควบคุมราคานะครับที่ว่ามันเฟลมาตลอดเลยนะไม่ว่าจะเป็นยุคไหนประเทศไหนนะครับพวกเขาย้ำว่านักเศรษฐศาสตร์ที่มองเห็นการกระทำของมนุษย์เป็นหัวใจสำคัญเนี่ยเราจะเข้าใจว่าทุกคนก็ต่างพยายามที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยดีขึ้นดังนั้นการจำกัดเสรีภาพทางเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ช่วยให้ชีวิตของคนดีขึ้นหรอกนะโอ้โหแล้วกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลาแล้วครับผลปรากฏว่าทีม Human Action ชนะไปขาดลอยเลยครับด้วยตรรกะอันเฉียบคมและหลักฐานทางประวัติศาสตร์โอ้โหนักเศรษฐศาสตร์ที่ดีนะครับก็ต้องมองเห็นและเข้าใจความเป็นมนุษย์และทำความเข้าใจถึงการกระทำของพวกเขาด้วยนะครับเพราะการกระทำของมนุษย์นี่แหละคือตัวแปรที่สำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจทีนี้คงจะมีคนสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าแล้วอะไรล่ะที่เป็นตัวขับเคลื่อนการกระทำของมนุษย์นี้อะไรที่ทำให้เราเนี่ยต้องเลือกสิ่งนี้มากกว่าสิ่งนั้นล่ะคำตอบอยู่ที่บทที่2ของหนังสือเล่มนี้ครับนั่นก็คือคุณค่าหรือ value นั่นเองที่จะทำให้เราเนี่ยต้องเลือกอย่างเช่น Bitcoin หรือทองคำ2สิ่งนี้มันมีค่าในตัวเองหรือเปล่า
เออแล้วอะไรเนี่ยมันมีค่ามากกว่ากันหรือว่าอย่างน้ำกับเพชรเนี่ยอะไรมันมีคุณค่ามากกว่ากันสำหรับใน EP นี้ซุปก็ต้องขอตัวม้าไปก่อนก็ได้ลาไปก่อนตลอดเลยนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเกือบลืมฮะโอ้โหท้ายคลิปต้องจริงๆคลิปนี้ EP นี้รายการนี้แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณพี่แจ็คกู๊ดเดย์แกเป็นคนที่ศึกษาชอบสนใจในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ออสเตรียนเหมือนซุปเลยแล้วพี่ตั้มเนี่ยอ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนซุปอีกแล้วแกก็มาเล่าให้ซุปฟังทีนี้ไฟลุกเลยครับก็คิดว่านี่แหละมันคือพื้นฐานที่สำคัญสำหรับอิสระชนบิตคอยเนอร์ผู้ที่รักในอิสระผู้ที่ไม่ยอมให้ใครหรือผู้ใดเนี่ยมาพรากอิสรภาพจากเราไปได้เพราะซุปเชื่อว่าการที่เราถูกพรากอิสรภาพเนี่ยมันเป็นการลดทอนความเป็นมนุษย์นั่นเองครับและทั้งหมดนี้ก็คือ Just Economics EP 1 Human Action การกระทำปั้นโลกสวัสดีครับ